ยวน้ำตกเลข้อกันค่ะไปกันตอนนี้ก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านแม่สลิดนะคะเราจะไปกันที่น้ำตกเลข้อกันไปค่ะและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแม่อุสุแล้วนะคะเราจะพากันไปแวะเข้าเซเว่นซื้อขนมกินกันนะคะแล้วเราก็จะกินข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปน้ำตกเลข้อเราก็เข้ามาถึงแม่ต้าแล้วค่ะเราจะเข้าไปในเซเว่นซื้อขนมกินแล้วก็แวะกินข้าวเป็นมื้อนะคะเราจะตัดมาที่กินอะไรเสร็จหมดเลยนะคะเราก็จะเดินทางกันต่อค่ะไปน้ำตกเลโก้กันต่อค่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันนะคะแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อครับผมพอเติมน้ำมันเสร็จนะคะเราก็จะเดินทางกันต่อค่ะไปกันต่อแล้วตอนนี้ก็เราจะเข้ามาถึงหมู่บ้านเลข้อกันแล้วนะคะเราจะไปกันต่อเป้าหมายของเราคือน้ำตกเลข้อนะคะไปกันต่อค่ะไปค่ะวิวคือสวยมากเลยนะคะที่นั่นนะคะแล้วก็ไปกันเรื่อยๆค่ะไปตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะแต่ต้องไปอีกครึ่งทางค่ะยังไม่ถึงนะคะทางก็ยังดีอยู่นะคะไปเรื่อยๆค่ะและนี่คืออาการของคนมีความสุขนะคะหัวเราะไปค่ะขำไปค่ะไปแล้วก็โชว์วิวสักนิดนึงนะคะจะบอกว่าอากาศดีมากเลยค่ะพอมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเราก็จะเจอป้ายน้ำตกเลข้อทางซ้ายมือนะคะเราก็จะพากันไปเข้าไปค่ะไปกันต่อค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะทางก็จะเริ่มทุเรศทุรังแล้วนะคะตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะลงไปแล้วนะคะคือต้องขึ้นไปคนเดียวล่าสุดต้องเดินแล้วค่ะอาการของคนต้องเดินนะคะนี่คือหอบแล้วค่ะแค่เดินไม่กี่ก้าวก็หอบแล้วค่ะไปค่ะไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะเดินจนหอบแล้วนะคะตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะถ้านอนได้ก็นอนแล้วค่ะตอนนี้ก็ขึ้นรถกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะไป
ทางก็เริ่มจะทุรักทุเลแล้วค่ะตอนนี้คือติดค่ะต้องลงแล้วค่ะต้องลงจากรถแล้วค่ะล่าสุดลื่นนะคะ คนขับก็สู้ชีวิตมากค่ะ นี่ค่ะ คนเดินต้องเดินนะคะ คนนี้คือบ่นอะไรไม่รู้ค่ะ ไปกันต่อค่ะเดินจนเหนื่อยแล้วค่ะแล้วนางก็บอกให้ขึ้นรถนะคะแล้วตอนนี้คือรถมอเตอร์ไซค์ยังเข้าไปได้อยู่นะคะมันจะมีแค่ลื่นบางทีค่ะตอนนี้คือคนขับมอเตอร์ไซค์นี่คือสู้ชีวิตมากค่ะคือนางไม่ชอบเดินนะคะนางเลยจะเข้าไปให้สุดค่ะไปกันต่อค่ะไปทางคือเลิศแล้วคนขับก็เลิศค่ะซ้ายขวาเจอลื่นเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะพากันไปค่ะตีโค้งครับตีโค้งแบบ perfect ตีโค้งแบบคนมีความสามารถพิเศษนะคะไปกันต่อค่ะไปค่ะคนขับคือแขนใหญ่กว่ามอไซค์อีกนะคะไปค่ะแล้วก็ขึ้นค่ะเกือบแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยเกือบได้นอนแล้วนะคะ ใจหายหมดเลยค่ะไปกันต่อค่ะไปไม่ได้นะคะลื่นเกินค่ะคือไม่ไหวค่ะก็เลยให้นางไปคนเดียวค่ะเดี๋ยวจะเดินไปนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะมาถึงน้ำตกแล้วนะคะไปกันต่อค่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงน้ำตกเลโคนะคะคือจะบอกว่าสวยมากไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะนี่คือป้ายของน้ำตกเลโคนะคะไปค่ะเข้าไปค่ะเข้าไปนี่ต้องเดินดีๆด้วยนะคะสามารถล้มหัวแตกได้เลยนะคะสะพานเนี่ยไปค่ะไป3 2 1จบทริปไปเที่ยวน้ำตกเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าว่าจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ